พอเข้ามาแล้วเหมือนหลุดมาอยู่อีกโลกนึงนะจริงๆฟอร์มภายนอกพี่รู้สึกว่าน่าสนใจมากๆแล้วเพราะว่ามันเป็นฟอร์มที่แบบดูโค้งนะแล้วก็พอเข้ามาปุ๊บสเปซภายในเองเนี่ยทั้งผนังแล้วก็ฝ้าเนี่ยโหยิ่งมีโค้งแบบหลายระนาบเลยแล้วก็ซ้อนกันเป็นแบบหลายเลเยอร์ที่น่าสนใจมากๆนะครับวันนี้ก็มาอยู่ที่คาเฟ่ช็อกโกแลตนะครับแล้วก็เป็นออฟฟิศรวมถึงสตูดิโอของน้องมัดนะครับอันนี้ชื่อว่ามัชชิมาช็อกโกแลตใช่ไหมครับใช่ค่ะมัชชิมาช็อกโกแลตอันนี้คือเปิดนานหรือยังฮะเปิดมาได้เดือนกว่าๆเองค่ะต้องบอกก่อนว่าที่นี่เนี่ยก็ดีไซน์โดย Anonym นะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นบริษัทอาร์คิเทคที่ชื่อดังแล้วก็มีผลงานที่เป็นที่รู้จักเยอะเลยทีเดียวถามมัดก่อนเลยแล้วกันว่าทำไมมัดถึงเลือกให้ Anonym เนี่ยมาดีไซน์คืออย่างแรกคือจริงๆมีลูกพี่ลูกน้องคนนึงที่เขารู้จักมาก่อนแล้วเขาก็แนะนำมัดมาตอนที่เหมือนมัดแบงค์เลยว่าจะหาใครมาดีไซน์ให้เราดีแล้วพอเขาแนะนำมามันก็เข้าไปดูผลงานของเขามันก็แบบชอบหลายๆจุดค่ะอย่างแรกคือ1ความมินิมอลแต่เป็นมินิมอลแบบไม่น่าเบื่อแล้วอย่างที่2ก็คือมัดชอบในการที่เขาใช้แสงธรรมชาติเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของดีไซน์ได้ดีมากตัวมัดเองมีภาพในใจอยู่แล้วแต่ว่ามัดรู้สึกว่ามัดเป็นคนไม่มินิมอลเลยมัดเลยอยากให้หาสถาปนิกที่มาช่วยบาลานซ์ตรงนี้ค่ะก็เลยพอเห็นงานเขาเลยก็แบบตัดสินใจเลยว่าต้องคนนี้แหละชอบตั้งแต่ครั้งแรกที่เห็นครับจริงๆAnonymก็จะเป็นของพี่บอยแล้วก็พี่ปานนะครับอย่างที่มัดบอกเลยก็จะมีความมินิมอลแล้วก็หลายๆคนเองก็จะนิยามว่างานของ Anonymเนี่ยจะมีความแบบละมุนนะด้วยแสงธรรมชาติที่ดูสวยงามแล้วก็บรรยากาศสเปซที่ดูน่าอยู่นะครับทีนี้ตอนที่มัดคุยกับทางพี่บอยพี่ปานเนี่ยเห็นมัดบอกพี่ว่ามัดชอบสไตล์อาร์ตนูโวใช่ไหมใช่ค่ะเพราะว่าตอนที่ไปเที่ยวสเปนก็คือเห็นงานของกาดี้แล้วชอบมากๆเลยครับเพราะว่าเหมือนรู้สึกว่างานเขาอะค่ะมันเหมือนเป็นสิ่งมีชีวิตมันมีความแบบออร์แกนิกมันมีความวิมซิคอลแล้วมันน่าจะเข้ากับเหมือนเรื่องราวเกี่ยวกับช็อกโกแลตที่มาทำที่พยายามทำให้มันเหมือนแบบเป็นนิทานอะไรอย่างเงี้ยค่ะครับจริงๆถ้าพูดถึงอันโทนีเกาดีเนี่ยก็เป็นสามดิกสเปนนะครับที่บางคนก็บอกว่าผลงานเขาเป็นเหมือนแบบงานของพระเจ้าอะไรอย่างนี้เลยนะเพราะว่าความออร์แกนิกเส้นสายที่แบบว่าโค้งหรือบางทีก็แบบเหมือนได้แรงบันดาลใจมาจากพวกพืชพันธุ์ต่างๆอะไรแบบนี้ก็รู้สึกว่ามีความน่าสนใจแล้วก็พอบอกว่ามันมีความเป็นเกาดีมาแล้วก็มาลดทอนลงหน่อยเงี้ยพี่ก็คิดว่ามันพอจะมีกลิ่นบางอย่างที่เราเห็นอยู่เพียงแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้มีดีเทลที่ยุบยับเท่าเขาเนาะใช่ค่ะก็พยายามให้มันแบบเหมือนน่าสนใจแต่ไม่เยอะจนเกินไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วถ้าพูดถึงความเป็นแบรนด์ช็อกโกแลตของมัดเองครับจริงๆแล้วมันมีคาแรคเตอร์ยังไงบ้างครับเราพยายามทำสื่อให้ลูกค้าเข้าใจว่าเหมือนแบบเราเริ่มจากความรักช็อกโกแลตจริงๆเพราะฉะนั้นมันจะเล่าเรื่องราวแต่ละสเต็ปว่าทำไมถึงมาเป็นแบรนด์นี้ได้แต่ละรสเนี่ยมันมีเบื้องหลังความคิดยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเลยพยายามสื่อให้เหมือนนิทานเล่าให้ลูกค้าฟังอยากให้เขาอินไปกับเราอยากให้เขาเหมือนแบบรับรู้ได้ถึงความรักที่เรามีกับช็อกโกแลตอย่างเงี้ยค่ะจริงๆอย่างความรักที่มัดพูดมันก็หมายถึงแบบความคราฟต์ในการทำเพราะว่าศาสตร์การทำช็อกโกแลตมันก็ค่อนข้างจะมีดีเทลละเอียดใช่ไหมครับใช่ค่ะกว่าจะได้มาแต่ละสเต็ปคือหลายๆคนอาจจะไม่รู้ว่าช็อกโกแลตบาร์แท่งนึงอะค่ะถ้าเรานับโปรเซสตั้งแต่เก็บเมล็ดโกโก้จากต้นนะคะใช้เวลาประมาณ1เดือนกว่าจะได้1แท่งใช่ค่ะแสดงว่าในขั้นตอนต่างๆเนี่ยมันก็มีความละเอียดมีความปราณีตเหมือนกันนะใช่ค่ะซึ่งจริงๆมันก็จะถูกถ่ายทอดมาให้เราเห็นผ่านงานออกแบบเหมือนกันอันนี้ก็ต้องบอกทุกคนก่อนว่าด้วยความที่ทางสถาปนิกเองเนี่ยอาจจะติดภารกิจไม่ได้มาพรีเซนต์นะครับแต่ว่าพี่เองก็มีโอกาสได้คุยกับพี่บอยมาก่อนแล้วดังนั้นในบางส่วนพี่ก็อาจจะขอเหมือนกับว่าเล่าแนวความคิดของพี่บอยให้ฟังแล้วกันนะครับพี่บอยเองก็บอกว่าพี่บอยได้มีการนำเสนอคอนเซปต์กับมัดว่าเป็นแบบ forest in the tree เหมือนคล้ายๆกับว่าอยากจะให้หลุดเข้าไปอยู่ในโลกของต้นโกโก้เนี่ยเหมือนเขาบอกเขาเห็นแพคเกจจิ้งของมัดที่มัดดีไซน์แล้วก็รู้สึกว่าเหมือนกับว่าตัวละครคาแรคเตอร์ที่มัดวาดมามันจะหลุดอยู่ในแบบเจอร์นี่หรืออยู่ในสตอรี่ต่างๆป่ะครับใช่ค่ะแล้วก็เหมือนโจทย์ที่มัดบอกพี่บอยอย่างคืออยากให้รู้สึกว่าเวลาคนเข้ามาในร้านแล้วเหมือนหลุดไปอีกโลกนึงก็เลยจะสังเกตได้ว่าถ้าสมมติว่าเรามองจากหน้าร้านนะคะจะไม่เห็นภายในร้านเลยเหมือนเป็นแบบปิดทึบหมดทำให้เหมือนเกิดความรู้สึกลึกลับนิดนึงแล้วเหมือนเวลาเราเข้ามาในร้านคือเหมือนเราต้องเหมือนผ่านโพรงอะไรเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยค่ะนั่นเป็นที่มาที่ทำให้บริเวณทางเข้ามันเหมือนเป็นแบบซอกเข้าเล็กๆนะใช่ค่ะแล้วก็ประตูก็ไม่ได้แบบใหญ่มาก
สิ่งหนึ่งที่พี่บอยเล่าให้พี่ฟังก็คือเขามีการนำเอาฟอร์มของผลโกโก้เนี่ยเหมือนมาแปลงให้เป็นงานออกแบบก็คืออาจจะเป็นในส่วนของแบรนด์ของร้านใช่ไหมคะเขาโชว์ให้พี่ดูว่าจะมีลักษณะของการทำโมเดลแล้วก็เอาเส้นโค้งต่างๆที่แบบว่าบิดไปมาตามองศาตามมุมต่างๆเนี่ยซึ่งตอนนั้นคือมัดเองก็มีโอกาสได้เห็นแบบร่างตรงนี้ใช่ไหมคะได้เห็นอยู่ค่ะแต่จุดที่มัดชอบก็คือมันจะมีบางส่วนที่มันดูโค้งเป็นรูปคล้ายๆก้นหอยอะค่ะแต่นั้นอะคือเพราะว่าคาแรคเตอร์แบรนด์ของมัดมีผมม้วนๆข้างบนเหมือนกันมันก็เลยรู้สึกว่ามันน่ารักดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยชอบตั้งแต่เห็นครั้งแรกแล้วก็ชอบเหมือนวิธีการออกแบบของเขาด้วยเหมือนเขาเริ่มที่ฟอร์มก่อนมันทำให้เหมือนเราเห็นภาพที่ปกติเราไม่เคยเห็นในงานดีไซน์มาก่อนแต่ไม่แน่ใจว่าทุกงานเป็นอย่างนี้หรือเปล่านะคะตัวมัดเองพอมัดเห็นครั้งแรกมัดก็รู้สึกว้าวว่ามันเหมือนเป็นแบบงานอาร์ตชิ้นหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะครับซึ่งพี่คิดว่าการดีไซน์ฟอร์มเส้นโค้งต่างๆเนี่ยมันต้องถูกคิดผสานกันไปทั้งเรื่องของการวางแปลนการจัดโซนนิ่งหรือแม้แต่เซอร์คูลเลชันของการที่เข้ามาใช้งานภายในร้านด้วยครับแล้วก็พอสุดท้ายเขาได้ฟอร์มที่คิดว่าลงตัวแล้วเนี่ยเขาก็เอาฟอร์มนี้เนี่ยไปอยู่ใน Golden Section หรือว่าเป็นสัดส่วนที่มันแบบมีความสมบูรณ์แบบมากๆแล้วสุดท้ายก็ได้มาซึ่งการดีไซน์แปลนตรงนี้ดังนั้นเส้นโค้งต่างๆเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันก็มีที่มาที่ไปเหมือนกันแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่พี่บอยบอกพี่ก็คือความเป็น forest เนี่ยพี่บอยเขาพยายามที่จะเอา feeling ของภาพที่เราเห็นเวลาที่เรามองในป่าบางทีมันจะมีแสงธรรมชาตินะที่ลอดตามใบไม้มาตกที่พื้นอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับหรือบางทีบางจุดเองก็จะมีเป็นแอ่งน้ำอะไรแบบนี้ซึ่ง feeling ของแสงที่เข้ามาเขาก็อยากให้เกิดขึ้นในที่นี้เหมือนกันแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่พี่บอยบอกก็คือเขาจะมีการหยิบคำ3คำที่คิดว่าน่าจะrepresent งานดีไซน์ได้ชัดเจนก็คือคำว่า fairy tale คำว่า magic แล้วก็ fluid solid ก็ถือเป็นคำที่สำคัญก็คือมันเป็นการพูดถึงพวกแมสที่มีความทึบแต่ว่ามันจะไม่ได้เป็นแมสแข็งๆมันจะมีความเป็น fluid ก็คือเหมือนเป็นของเหลวที่มีความโค้งผิวไหวอะไรแบบนี้ทีนี้ก่อนที่เราจะพูดถึงพื้นที่ด้านในครับอยากให้มัดพูดถึงเรื่องของฟอร์มภายนอกแล้วก็เรื่องของโทนสีรวมถึง texture ผนังอะไรพวกนี้อันนี้คือมัดเองก็มีการแบบโยนไอเดียหรือ input อะไรไปไหมครับว่าอยากให้ร้านมันออกมาเป็นโทนสีแบบไหนถ้าด้านนอกเนี่ยจริงๆมัดแทบจะไม่ได้มีเขาเรียกว่าอะไรไม่ได้มีโจทย์ตายตัวค่ะอันนี้ให้ทางพี่บอยเขาคิดเลยแต่ว่าหลักๆมัดชอบในแง่ของความที่ว่าอยากให้มันดู magical ดูเหมือน forest มัดก็อยากได้พวกไม้เลื้อยบนกำแพงอะไรอย่างนี้มากกว่าค่ะตอนนี้เราก็เห็นว่ามันก็ค่อยๆเลื้อยขึ้นมาประมาณนึงแล้วแต่จริงๆมัดก็อยากให้มันแบบเต็มเลยใช่ค่ะฝั่งนึงก็อยากให้มันดูแบบเป็นไม้เลื้อยเลยครับจริงๆภายนอกเนี่ยมันก็จะเป็นส่วนของผนังที่ค่อนข้างทึบนะครับแต่ก็จะมีการเจาะช่องแสงบางส่วนเป็นจังหวะซึ่งเราก็พอมองเห็นจากข้างในตรงนี้เนาะแต่จุดที่น่าสนใจคือพี่รู้สึกว่า texture ของตัวผนังภายนอกมันดูมี texture ที่พิเศษแล้วก็พี่ก็มีการถามพี่บอยเหมือนกันว่าเนี่ยมันผ่านการ finishing แบบยากเย็นแค่ไหนเขาบอกว่ามันต้องประมาณสัก 4-5 เลเยอร์เหมือนกันก็คือตอนแรกนี่ก็จะเป็นการแบบก่ออิฐฉาบปูนเรียบๆก่อนแล้วก็มีการลงสกิมโค้ดจากนั้นก็จะใช้เกรียงแบบปาดทำสีเราก็จะเห็นเลยว่าพอใช้เกรียงปาดทำลายครับมันก็จะเป็นแบบเหมือนมีบางส่วนที่มันแบบเป็นเส้นๆขึ้นมาชัดเจนนะแล้วเขาก็พ่นทรายทีนึงและสุดท้ายค่อยพ่นสีภายนอกครับซึ่งเขาก็บอกว่าเขาพยายามจะคิดถึงตอนที่มัดบอกว่าในการทำช็อกโกแลตเนี่ยมันมีความคราฟอยู่นะก็เลยอยากให้ผนังมันดูมีดีเทลลูกเล่นอะไรที่สื่อถึงความคราฟนี้เหมือนกันตอนที่มัดเห็นแล้วมัดแบบรู้สึกยังไงบ้างก็มัดชอบนะคะแล้วก็เห็นความยากลำบากเพราะว่าจริงๆคือเขาแก้หลายรอบมากเพราะว่าพี่บอยก็จะเหมือนแบบเส้นเนี่ยมันหมายถึงว่าต่อให้เราอยากจะให้คราฟไม่ได้หมายความว่าไม่มีแพทเทิร์นเลยมันก็จะต้องเหมือนมีแพทเทิร์นระดับหนึ่งแต่เป็นแพทเทิร์นที่ให้ความรู้สึกว่าไม่ได้เป็นแพทเทิร์นมันก็ต้องมีความแรนดอมเหมือนกันนะใช่ค่ะแล้วก็เลยรู้สึกว่ายากแล้วมันก็มาเห็นทุกขั้นตอนเลยนะเขาแก้เหมือนหลายรอบมากๆค่ะตีกลับไปตีกลับมาแล้วแสดงว่าตอนแรกก็มีแบบไม่ชอบแก้ปรับใหม่อะไรแบบนี้ระหว่างผู้รับเหมากับทางพี่บอยเองน่าจะประมาณ4 รอบโอ้ใช่ดีๆก็พอจากภายนอกแล้วก็เห็นฟอร์มที่น่าสนใจแล้วก็มี texture ที่ดูพิเศษอีกแล้วก็อย่างที่มัดบอกว่าทางเข้าก็จะค่อยๆสอบแคบเข้ามาแล้วเราก็จะเข้ามาเจอพื้นที่ส่วนแรกตรงนี้ฮะตรงนี้เนี่ยอยากให้มัดเล่าถึงการดีไซน์บริเวณนี้หน่อยครับการดีไซน์บริเวณนี้ก็คืออย่างที่มัดบอกมัดอยากได้เหมือนเป็น blank space บ้างใช่ไหมคะแล้วก็อยากให้เป็นจุดแรกที่ลูกค้าได้มาเห็นเหมือนเป็นจุดเริ่มต้นของช็อกโกแลตก็คือต้นโกโก้ค่ะก็คือจะเป็นต้นนี้แหละเป็นต้นโกโก้จริงๆค่ะแล้วก็
เราก็เลยต้องมีเหมือนแสงธรรมชาติให้เขาด้วยเพราะว่าโกโก้เนี่ยสำคัญ2อย่างก็คือน้ำกับแสงครับค่ะก็เลยตรงเนี้ยตอนที่เราดีไซน์กันเราก็เรียกตรงนี้ว่าโกโก้พอร์ตค่ะอ๋อซึ่งพี่เองก็ชอบสกายไลท์ด้านบนนะครับเป็นช่องแสงขนาดใหญ่เลยแล้วก็ผนังตรงนี้เนี่ยด้านหลังมันคือบันไดขึ้นชั้น2ใช่ไหมฮะใช่ค่ะแต่จะเห็นว่าเนี่ยมันมีผนังที่โค้งเว้าลงมาแล้วด้านล่างก็โค้งขึ้นไปรับแบบนี้ด้วยนะครับอีกอย่างหนึ่งที่อยากให้มาเล่าคือตรงนี้ครับจะเห็นว่ามันเป็นช่องแสงที่มันมีลักษณะเหมือนเหล็กดัดที่เป็นลายอันนี้ก็คือเป็นลาย illustration จากแพ็กเกจป่ะครับใช่ค่ะเป็นลายที่อยู่บนแพคเกจจิ้งช็อกโกแลตแล้วก็คือลายนี้ก็คือเป็นลายของต้นโกโก้นี่แหละค่ะอย่างที่บอกมัดเป็นคนชอบอะไรแบบสไตล์อาร์ตนูโวสไตล์กาดี้ก็เลยอยากได้เหมือนมีสีมาเพิ่มเติมซึ่งตอนแรกเนี่ยในดีไซน์ของทางพี่บอยเองเขาไม่ได้มีตรงนี้แต่มัดก็แบบสุดท้ายแล้วพอมัดเห็นมันก็แบบขอนิดนึงตรงรูปโกโก้อะไรอย่างเงี้ยค่ะตรงนี้ก็ถือว่าเป็นจุดหนึ่งที่เวลามันมีแสงส่องมามันก็จะเกิดเงาที่น่าสนใจนะบนพื้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เดี๋ยวด้านในเองก็จะมีอีกซึ่งก็จะเป็นระนาบที่แบบใหญ่ขึ้นด้วยตรงนี้เดี๋ยวเราอาจจะมีการพูดถึงเพิ่มเติมนะครับตอนที่เราขึ้นไปด้านบนแต่ต้องบอกก่อนว่าจริงๆแล้วชั้น2มันก็คือเป็นออฟฟิศค่ะซึ่งอาจจะไม่ได้แบบคนทั่วไปคือมาเข้าไม่ได้ใช่ไหมไม่ได้ค่ะโอเคแต่ว่ามัดให้พี่ขึ้นไปได้นะได้ค่ะโอเคแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับจากตรงนี้เดี๋ยวเราให้มัดพาเข้าไปดูด้านในได้เลยค่ะจริงๆสเปซมันดูแบบโปร่งมากๆเลยนะคือฝ้าเพดานสูงมากแล้วก็ช่องวอยหรือว่าพวกหน้าต่างอะไรแบบนี้เขาก็คือได้แรงบันดาลใจจากผลโกโก้หมดเลยนะใช่ค่ะเมื่อกี้พอเราเดินลอดโค้งเหมือนเป็นครึ่งวงกลมมานะครับก็จะเริ่มเข้ามาสู่พื้นที่ภายในตรงนี้แล้วอันนี้ก็คือเป็นส่วนของเคาน์เตอร์ป่ะฮะใช่ค่ะเป็นบาร์อันนี้ลูกค้าสามารถนั่งแล้วก็เหมือนมองน้องๆทำขนมทำช็อกโกแลตทำเครื่องดื่มต่างๆค่ะแล้ววิธีการในการแบบสั่งอาหารมันเป็นยังไงเพราะถ้าปกติเราจะรู้สึกว่ามันก็จะมีความเป็นเคาน์เตอร์ชัดเจนนะที่แบบว่าต้องมีพื้นที่ให้คนแบบมายืนหรือว่าเข้าแถวกันได้ของทางร้านเราจะเป็นในลักษณะให้ลูกค้านั่งแล้วเดี๋ยวรับออเดอร์ที่โต๊ะค่ะแล้วก็เพื่อที่ว่าเราจะมีเหมือนเมนูที่เหมือนหนังสือซึ่งในนั้นเราก็จะบอกเหมือนแบบเรื่องราวประจำซีซั่นนี้แล้วก็อยากจะให้ลูกค้าได้มีเวลาอ่านสตอรี่ต่างๆค่ะก่อนที่จะเหมือนสั่งอาหารสั่งขนมแล้วก็จุดหนึ่งที่น่าสนใจคือการดีไซน์พวกเฟอร์นิเจอร์ต่างๆบัตรก็คือตั้งใจให้มันโค้งล้อไปกับตัวแบบตัวอาคารเนอะอันนี้คือมันก็มีส่วนในการออกแบบไหมฮะอย่างเนี้ยจะเห็นว่าขาโต๊ะหรือแบบพวกฟอร์มของเคาน์เตอร์บาร์อะไรแบบนี้จริงๆก็เป็นลักษณะคุยกับทางสถาปนิกมากกว่าแล้วก็เหมือนคุยกันว่าเราชอบงานดีไซน์สไตล์ไหนอะไรเงี้ยค่ะเพราะนอกจากเกาดี้อ่ะเราก็ยังคุยกันถึงอีกคนนึงก็คือวิกเตอร์ฮอตตาแล้วเขาก็เหมือนเป็นเด่นเรื่องพวกลายเส้นบนกำแพงเราก็เลยเหมือนคิดว่ามันไปได้กับลายเส้นของพวกเส้นต้นโกโก้ลายใบไม้เราก็เลยเอาส่วนตรงนั้นนะคะมาทำเป็นพวกเคาน์เตอร์อย่างเช่นลายตรงเคาน์เตอร์ตรงนั้นหรือแม้กระทั่งลายบนผนังเนี่ยค่ะครับซึ่งจริงๆลายเส้นพวกนี้ก็จะมีความแบบโค้งผิวไหวแล้วก็ไปด้วยกันกับไอตัวเด็กดัดที่เราเห็นอะไรอย่างนี้ด้วยเนาะใช่ค่ะครับทีนี้นอกจากฝั่งนี้ที่เป็นส่วนเคาน์เตอร์บาร์นะครับมีอีกจุดหนึ่งที่พี่อยากรู้ฟังก์ชันก็คือมันเป็นลักษณะเหมือนเป็นกระป๋องหรือเป็นพื้นที่โล่งๆที่โค้งเข้าไปนะจริงๆอยากจะมีมุมถ่ายรูปแต่อยากทำให้มันสนุกด้วยแล้วก็เลยคิดออกมาในแบบที่ว่าลูกค้าต้องมุดเข้าไปนะเหมือนต้องผ่านคล้ายๆโพรงกระต่ายเข้าไปแล้วก็เหมือนถึงเข้าไปปุ๊บก็จะเวลาแหงนหน้ามองลูกค้าก็จะเห็นลายเส้นข้างบนแต่แล้วช่วงเวลาของวันเขาก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆตามแสงแล้วจริงๆลายเราออกแบบมาเพื่อให้เหมือนกับลายด้านล่างของเห็ดอะค่ะนึกภาพเห็ดออกไหมคะแล้วมันจะมีลายเส้นใยด้านใต้ของเห็ดก็คือจะคล้ายๆอันนั้นซึ่งก็รู้สึกว่าน่าสนใจดีการที่แบบเจาะช่องสกายไลท์ไม่ใหญ่มากแต่พอเอาเหล็กดัดไปอยู่ด้านบนเนี่ยมันเกิดแสงเงาที่น่าสนใจนะแล้วก็จริงๆเวลาที่เราถ่ายรูปเนี่ยเราสามารถที่จะใช้พวกช่องวงรีต่างๆเนี่ยเป็นโฟกัสบ้างหรือเป็นเลเยอร์ที่มันแบบซ้อนทะลุลึกๆไปได้นะก็จะทำให้จริงๆเป็นมุมโปรดของลูกค้าเลยค่ะตรงนี้ใช่ค่ะส่วนใหญ่ลูกค้าจะชอบเข้าไปอยู่ข้างในแล้วก็ให้อีกคนจับภาพจากตรงนี้
ครับก็จะเห็นว่าในแง่มุมมองเราสามารถมองทะลุไปได้หลายส่วนเลยจากฝั่งนี้มองเข้าไปเห็นข้างในจากตรงนี้มองผ่านไปในแต่ละจุดได้นะก็จะเป็นเลเยอร์ที่ทำให้ตัวร้านมันดูมีความพิเศษขึ้นมานะครับทีนี้พูดถึงวัสดุนิดนึงครับอย่างพื้นเองเนี่ยมัดก็เลือกเป็นหินขัดใช่ค่ะเพราะว่าตอนที่เราคุยกันกับทางสถาปนิกก็คืออย่างแรกที่เราบอกเราไม่อยากได้เส้นตรงก็คือถ้าเราใช้กระเบื้องมันก็จะมีลักษณะของเส้นลายกระเบื้องแล้วก็เลยสุดท้ายเราเลยออกมาเป็นตัวหินขัดตัวนี้แล้วก็จะมีการตีเส้นที่เป็นเส้นโค้งเหมือนกันค่ะซึ่งเส้นโค้งในแต่ละพื้นที่มันก็จะแบบโค้งล้อกันบางทีเหมือนล้อกับเส้นผนังเหมือนกันเนาะล้อกับเส้นผนังแล้วถ้ามองดีๆก็เหมือนเขาแบ่งเซกชันให้ด้วยนะคะว่าเหมือนส่วนนี้คืออะไรส่วนนี้คืออะไรอย่างเงี้ยค่ะครับก็คือเป็นการ define space ในแต่ละพื้นที่ให้ด้วยใช่ค่ะแล้วก็ส่วนของผนังเนี่ยครับมันอาจจะไม่ได้มีความแบบขรุขระหรือว่าหยาบเท่าข้างนอกเนาะอันนี้ก็จะเป็นลักษณะเหมือนแบบสีธรรมชาติที่เวลาฉาบเนี่ยมันก็จะมีการเล่น texture นิดนึงซึ่งออกมาก็จะแบบไม่ได้ดูเนียบพอจะเห็นแบบมีมิติก็ดูน่าสนใจขึ้นนะครับแล้วก็พี่ว่าก็เข้ากันกับตัวสไตล์ที่มัดเลือกมานะอีกจุดหนึ่งก็คือด้านหลังผนังตรงนี้ครับพี่เห็นว่าจะมีเจาะเป็นช่องหน้าต่างที่มองทะลุเข้าไปด้านในได้อันนี้เป็นห้องอะไรครับเป็นห้องทำช็อกโกแลตค่ะคล้ายๆห้องแลบทำช็อกโกแลตเล็กๆก็ลูกค้าสามารถมองเข้าไปเห็นได้ว่าตอนนี้เรากำลังทำช็อกโกแลตอยู่นะบางทีเราก็จะมีติดป้ายบอกด้วยว่าวันนี้เราปั่นช็อกโกแลตจากเชียงรายนะวันนี้เราปั่นช็อกโกแลตจากพัทลุงนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งห้องนี้เข้าไปไม่ได้แต่แค่มองเห็นได้ครับโอเคครับเดี๋ยวให้มัดพาเดินเข้าไปดูด้านในต่อได้ค่ะตอนนี้ก็เดินเข้ามาส่วนที่ลึกสุดของร้านแล้วนะครับก็จะมาเจอกับแผงของเหล็กดัดตรงนี้ซึ่งเมื่อกี้เราเห็นหน้าร้านแล้วแหละแต่นั้นก็จะเป็นแผงที่ไม่ใหญ่มากนะอันนี้นี่คือแบบโหใหญ่เต็มแล้วก็อิมแพคมากๆก็หลักๆอยากได้เหมือนเป็นแบบwow factor ของการที่เข้ามาในร้านแล้วเป็นส่วนที่แบบลูกค้าจะเห็นปุ๊บจะรู้เลยว่าอันเนี้ยมันคือร้านนี้นะอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็คือเป็นโจทย์หนึ่งอย่างที่สองก็คือมันเป็นเหล็กดัดที่เป็นรูปต้นโกโก้เป็นต้นโกโก้ต้นเดียวกับที่อยู่บนแพคเกจจิ้งของช็อกโกแลตด้วยค่ะครับแล้วก็ยังคงมีสเตนกราสอะไรต่างๆอันที่ขอพี่บอยแอดมาที่หลังครับซึ่งตอนเช้าที่พี่มาเนี่ยก่อนที่เราจะถ่ายทำกันนะก็จะเห็นเลยว่าพอแสงมันสาดเข้ามาเงามันก็ตกลงบนแบบนะส่วนต่างๆของร้านแบบดูสวยเลยฮะก็ดูเพลินค่ะมันก็จะเหมือนมีลายของต้นโกโก้วาดไปตามผนังเรียบๆซึ่งมุมนี้เองเนี่ยก็จะเป็นทางฝั่งทิศตะวันออกนะครับมันก็จะได้แสงช่วงเช้ามาก็ถ้าเกิดว่าร้านเปิดสายๆหน่อยใช่ไหม10 โมงมา10 โมงก็จะคนที่นั่งตรงนี้ก็คือไม่ได้ร้อนมากและช่วงบ่ายเองตัวนี้ก็คือยิ่งสบายเลยไม่ร้อนเลยใช่ค่ะครับอีกอย่างนึงที่อยากให้มันพูดถึงคือมันมีประตูที่ออกไปข้างนอกด้วยตรงนี้ก็จะเหมือนเป็นส่วนเล็กๆที่ออกไปนั่งทานขนมได้ถ้าอากาศไม่ร้อนแล้วก็ถ่ายรูปแล้วที่สำคัญก็คือพวกดอกไม้ที่เราปลูกก็คือเป็นดอกไม้ที่กินได้ค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่พี่ชอบก็คือเรื่องของสเปซตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราเดินมาจนสุดมันเป็นเหมือนการระเบิดออกที่มันดูโปร่งมากๆนะเพราะว่าจุดปลายสายตาของเราเนี่ยมันเป็นกระจกผืนใหญ่ๆเลยใช่แล้วก็เรื่องของช่องแสงมีจุดที่น่าสนใจคือด้านบนตรงนี้จะเป็นช่องแสงครึ่งวงกลมนะแล้วก็เห็นมีต้นไม้อยู่ซึ่งนี้ก็เป็นต้นไม้บนชั้น2ใช่ไหมฮะใช่ค่ะแล้วก็ฝั่งตรงข้ามเองก็เป็นครึ่งวงกลมกันแต่ว่าสลับเหมือนพลิกกันนะก็จะเห็นว่าการเจาะช่องเปิดหรือการทำช่องหน้าต่างพวกนี้เนี่ยก็จะเน้นให้ฟอร์มมีความโค้งมนหมดเลยนะครับแล้วก็อีกหนึ่งมุมของร้านนี้ก็คือร้านที่มีการขายผลิตภัณฑ์ใช่ไหมครับ เหมือนเป็นคล้ายๆโชว์รูมกึ่งแล้วก็เป็นห้องเวิร์กช็อปได้ด้วยค่ะเพราะตอนนี้เหมือนถ้าสมมติเราไม่มีเวิร์กช็อปแล้วก็จะเป็นเหมือนโชว์ช็อกโกแลตโชว์ขนมที่เราขายในร้านแต่ว่าตัวโต๊ะตรงกลางตัวนี้ค่ะเขาจะมีความพิเศษตรงที่ว่าเขาออกแบบมาให้ตัวโต๊ะข้างบนสามารถเลื่อนเก็บลงไปได้แล้วก็ข้างล่างตรงนี้จริงๆคือเก้าอี้ค่ะเก้าอี้8 ตัวสามารถดึงออกมาทำเป็นเก้าอี้ได้ก็จะเห็นว่าชั้นวางที่อยู่ในบริเวณนี้เนี่ยครับก็จะเป็นลักษณะเหมือนการเจาะแล้วก็ทำให้เป็นฟอร์มเหมือนโกโก้อีกแล้วเนอะใช่ค่ะแล้วก็เป็นพื้นที่ที่วางพวกแบบช็อกโกแลตบาร์อะไรต่าง
โจทย์ที่ให้พี่บอยไปก็คืออยากได้เหมือนโชว์เคสที่มีลักษณะคล้ายๆกับชั้นหนังสือเพราะว่าแพคเกจจิ้งที่ช็อกโกแลตที่เราทำมาเป็นรูปเล่มเหมือนหนังสือแล้วข้างหลังเราก็จะมีเรื่องเหมือนเป็นนิทานของแต่ละเรื่องอย่างเงี้ยค่ะโอเคครับจากตรงนี้ก็จะให้มัดพาขึ้นไปดูชั้น2ต่อนะครับซึ่งต้องบอกว่าชั้น2จะเป็นพื้นที่ออฟฟิศก็จะเป็นพื้นที่ private ที่ไม่ได้เปิดให้คนอื่นเข้าไปนะครับมัดก็พาขึ้นมาบนชั้น2แล้วนะครับซึ่งก็จะเป็นพื้นที่ของออฟฟิศนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราขอเล่าย้อนไปถึงงานดีไซน์บริเวณของบันไดนิดนึงเมื่อกี้ตอนเดินขึ้นมาเนี่ยโหตัวบันไดมันดีไซน์เป็นแบบโค้งนะค่อยๆเดินวนขึ้นมาเรื่อยๆแล้วก็จะเห็นว่ามีการเจาะช่องแสงเป็นระยะเลยนะครับมันได้แสงธรรมชาติตลอดที่แบบค่อยเปลี่ยนไปในแต่ละช่วงเวลาของวันด้วยแล้วมัดแทบจะไม่เคยต้องเปิดไฟตรงถุงบันไดตรงนั้นเลยครับเพราะมันมีทั้งสกายไลท์ตรงกลางใหญ่ๆนะใช่ค่ะแล้วก็ยังมีบริเวณที่เราเดินขึ้นลงอ่ะก็จะมีการเจาะช่องแสงซึ่งมีหลายขนาดด้วยนะเป็นแบบเล็กบ้างใหญ่บ้างอะไรเงี้ยแล้วพี่เห็นมีจุดหนึ่งที่จะเป็นหน้าต่างที่เปิดได้นะเปิดออกไปชะโงกหน้าดูข้างนอกได้อะไรอย่างเงี้ยหรืออาจจะให้อากาศถ่ายเทอะไรแบบนี้นะแล้วก็จะมีจุดหนึ่งที่เป็นจุดไฮไลท์ก็คือตรงส่วนที่เขาทำเป็นแบบวาล์วโค้งลงมาเราสามารถจะไปยืนได้แล้วก็มองเห็นต้นโกโก้ด้านล่างแล้วรวมถึงเห็นความเคลื่อนไหวในลานด้วยใช่ค่ะทีนี้พอเราขึ้นมาพื้นที่ส่วนนี้ครับก็จะเป็นพื้นที่ส่วนของออฟฟิศมัดแล้วก็ยังคงเห็นว่าในการดีไซน์มันยังคงมีเส้นโค้งตามมาเนอะเราเหมือนพยายามเลือกเฟอร์นิเจอร์ทุกอย่างค่ะให้มันแบบโค้งไปกับห้องแม้กระทั่งตู้ก็เหมือนเป็นแบบมีลักษณะโค้งครับฝั่งผนังด้านนี้ค่ะที่จริงๆแล้วมันคือโค้งเดียวกับที่เป็นถงข้างล่างที่เราเห็นเป็นตัวที่มัดบอกว่าเหมือนเป็นช่องแสงที่เป็นแกลเลอรี่ได้อะค่ะที่ต้องมุดเข้ามาก็จะเห็นว่าคือคล้ายๆกับว่ามันเป็นลักษณะเหมือนกลวยเฉียงๆที่เป็นเคิร์ฟเดียวกันเลยใช่ไหมต่อเนื่องจากชั้น1ขึ้นไปชั้น2เลยใช่ค่ะแต่ถ้าดูตามที่มัดบอกเนี่ยตู้ก็โค้งนะประตูทางเข้าผนังตรงนี้ก็โค้งแบบหุบเข้าปูดออกอะไรอย่างนี้ก็คือมีเส้นสายแบบว่าที่แตกต่างกันหมดเลยนะครับแล้วก็โซฟามัดก็เลยเลือกโค้งนี้ใช่ไหมใช่ค่ะผมก็เป็นกลมๆหรืออย่างโต๊ะกลางอะไรต่างๆก็จะเลือกให้มันมีความโค้งมนสอดรับกันไปนะครับอันนี้เองเป็นทีวีนะเหมือนกรอบรูปเลยนะถ้าเกิดเราเห็นมีกรอบรูปอื่นๆวางอยู่ข้างๆตรงกลางเองนี่ก็ไม่ใช่กรอบรูปนะอันนี้เป็นทีวีครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่พี่ชอบคือการเจาะช่องแสงนะให้มันเล่าให้ฟังนิดนึงเพราะว่าก็จะเห็นว่ามีหลายส่วนเลยก็คือเหมือนเราถึงแม้เราอยู่ในบ้านแต่ด้วยความที่มันมีช่องแสงเยอะมีต้นไม้มันก็เลยให้ความรู้สึกเหมือนมันก็เหมือนได้เห็นธรรมชาติข้างนอกแต่ในขณะเดียวกันก็คือยังคงความเป็นส่วนตัวอย่างเงี้ยค่ะถ้าพี่แก๊ปสังเกตก็คือห้องนี้มีผ้าม่านก็จริงแต่เป็นม่านโปร่งทั้งหมดก็คือมันส่วนตัวในจนเราไม่จำเป็นต้องมีเหมือนม่านทึบมาบังประมาณนี้ครับตอนนี้ก็เดินต่อเข้ามานะครับแล้วก็มานั่งบริเวณตรงนี้จะเป็นไอแลนด์ขนาดใหญ่เลยนะก็เป็นฟอร์มแบบวงรีโค้งๆด้วยครับตรงนี้ก็คือเป็นมุมที่มัดเหมือนค่อนข้างใช้เวลากับมันเยอะรีเควสกับทางสถาปนิกว่าขอแบบพื้นที่ไอแลนด์ใหญ่ๆเพราะว่ามัดชอบทำขนมปังแล้วก็ใช้โต๊ะตรงนี้ค่ะนวดแป้งขนมปังนวดด้วยมือเลยแล้วก็ใช้ตรงนี้เป็นที่นั่งทานไปเลยด้วยก็คือตรงนี้ก็คือเป็นทั้งฟังก์ชันไอแลนด์ทำขนมแล้วก็เป็นโต๊ะกินข้าวไปด้วยใช่ค่ะก็คือเนี่ยจะเห็นว่าเก้าอี้ก็คือวางไว้โดยรอบนี้ได้เลยแล้วก็ส่วนของพวกชุดครัวข้างหลังอันนี้มันก็รีเควสเองว่าอยากได้เป็นโทนสีแบบสว่างขาวๆอะไรอย่างนี้ใช่ไหมใช่ค่ะไม้ก็เป็นไม้แบบโทนสีอ่อนอะไรอย่างนี้นะจุดที่พี่รู้สึกว่ามันดูแบบแปลกตาดีก็คือการที่ตู้หน้าบานข้างบนมันเห็นตัวแบบบานพับโผล่มาข้างนอกนะเหมือนเป็นกิมมิคแบบพลิกมาโชว์ด้านนอกเลยเขาน่าจะตั้งใจให้มันล้อไปกับตัวพวกกรอบอลูมิเนียมหน้าต่างที่เป็นสีดำอะค่ะก็จะเห็นว่าลักษณะของตัวผนังกับพวกวงกบเฟรมต่างๆเนี่ยมันก็เป็นขาวดำตัดกันนะแล้วก็หน้าบานนี้เองก็เลยมันก็เลยเหมือนมีเป็นแบบจุดหรือมีเส้นเล็กๆน้อยๆที่เป็นสีดำแบบแต้มเข้าไปเพิ่มนะครับ
แล้วก็ให้มัดพูดถึงมุมนี้อีกจุดหนึ่งครับก็จะเป็นมุมที่เราสามารถจะมองเห็นต้นไม้ภายนอกได้เลยก็เป็นช่องแสงขนาดใหญ่เนาะมาชอบเวลาที่เหมือนเรานั่งพักเบรกนั่งทานข้าวอย่างนี้ค่ะพอมันมองออกไปอ่ะมันรู้สึกเหมือนมีความเป็นส่วนตัวมากๆแล้วก็มีแบบเหมือนความเป็นธรรมชาติทั้งที่เหมือนจริงๆแล้วอ่ะเรามองผ่านคาเฟ่ของเราเองแต่มันไม่ได้ให้ความรู้สึกแบบนั้นมันให้ความรู้สึกเหมือนเราอยู่ในพื้นที่ส่วนตัวก็คือมุมนี้มันก็จะเป็นมุมด้านหลังเลยที่เราเห็นเป็นแผงเหล็กดัดใหญ่ๆใช่ค่ะแต่พออยู่บนชั้น2เนี่ยมันก็เลยมองทะลุไปโล่งๆเลยแล้วก็โชคดีว่าเราก็ได้สีเขียวจากเพื่อนบ้านด้วยนะมีเพื่อนหลายคนที่มาเห็นก็บอกว่าโชคดีมากที่บ้านข้างหลังสวยครับการดีไซน์ของทาง3 เด็กเองเนี่ยเขาก็จะมีการนำเอาตัวผนังบางส่วนเนี่ยที่มันโค้งเข้ามาแล้วก็องศาในการมองเห็นจากภายนอกเนี่ยมันก็จะน้อยลงครับก็ช่วยเพิ่มความเป็นส่วนตัวหรือ privacy ให้กับคนที่อยู่ในบ้านมากขึ้นด้วยนะอย่างหนึ่งที่พี่รู้สึกคือไม่ว่าจะอยู่ชั้น1หรือชั้น2เนี่ยพี่ชอบเอฟเฟกต์ของแสงธรรมชาติที่มันเข้ามามันทำให้แบบที่นี่ดูสว่างมากเลยก็ถ้าสมมติเวลาปกติมันขึ้นมานั่งทำงานอะไรเงี้ยค่ะก็แทบไม่ต้องเปิดไฟเลยใช่แล้วก็เหมือนเวลามีเพื่อนแวะขึ้นมาด้วยเขาก็บอกว่าที่นี่แบบถ่ายรูปสวยจากตรงนี้ครับเราจะเห็นว่าด้านหลังเนี่ยมันจะเป็นส่วนของสะพานเมื่อกี้ตอนเราอยู่ชั้น1แล้วเรามองขึ้นมาด้านบนเลยก็คือสะพานนี้แหละเนอะใช่ค่ะมัดก็พามาอยู่บริเวณจุดที่เป็นสะพานนะครับก็จะเห็นร้านได้2ฝั่งเลยนะใช่ค่ะอันนี้ก็คือฝั่งที่เรานั่งคุยกันเมื่อสักครู่นี้จะเห็นว่าแสงตอนนี้เขาเริ่มเปลี่ยนไปอีกแล้วค่ะพอช่วงบ่ายแสงจะมาทางฝั่งนี้แทนค่ะพี่แจ๊คครับตรงนี้มันจะมีแสงที่มาจากสกายไลท์ตรงโถงที่แบบมาจากให้ถ่ายรูปด้วยนะใช่ค่ะเหมือนแสงเขาก็จะเปลี่ยนรูปร่างแล้วก็เปลี่ยนตำแหน่งไปเรื่อยๆค่ะอ๋อก็ถือว่าสเปซน่าสนใจเลยนะแล้วก็พอเรามองจากด้านบนก็ยิ่งเห็นความโค้งของตัวผนังได้ชัดเจนยิ่งขึ้นโอเคครับเดี๋ยวจากตรงนี้ให้มัดพาไปดูส่วนของออฟฟิศต่อนะครับนี่ก็เข้ามาในส่วนของออฟฟิศแล้วก็สตูดิโอนะโอ้สเปซแบบว่าน่ารักเลยนะมีบันไดวนขึ้นไปด้วยแล้วก็นี้เป็นแบบว่าดับเบิลรูมเลยใช่ค่ะอันนี้ก็จะเป็นโซนนั่งทำงานที่โต๊ะแล้วก็ข้างบนก็เป็นเหมือนสตูดิโอค่ะครับให้มัดพูดถึงบันไดวนนิดนึงครับอันนี้ก็น่าจะเป็นสิ่งที่มัดแบบรีเควสเองเลยหรือเปล่าครับใช่ค่ะเป็นความใฝ่ฝันวัยเด็กเพราะว่าชอบบันไดวนมากๆปกติแล้วเวลาที่เราเห็นบันไดวนแบบนี้มันมักจะเป็นแบบโครงสร้างเหล็กเนอะแล้วก็แบบเปลือยๆแต่อันนี้ก็จะเห็นว่ามันมีการแบบปิดด้วยไม้อีกทีนึงครับจริงๆพอมันเหมือนเราเห็นแบบเหล็กมาตลอดก็ไม่ได้อยากได้เหมือนแบบที่เหมือนเห็นได้ทั่วๆไปอยากให้มันเหมือนแบบมีสไตล์ที่แตกต่างนิดนึงอย่างเงี้ยค่ะทางทีมเขาก็เลยเหมือนเสนอมาเป็นแบบนี้ก็ตัวลูกตั้งลูกนอนเองก็จะเป็นไม้นะครับแล้วก็ตัวท้องบันไดเองก็มีการปิดไม้อีกทีนึงด้วยจริงๆถ้าในแง่ความปลอดภัยหรือความเสียวอันนี้ก็จะน้อยกว่านะเพราะมันก็จะไม่ได้เปลื่อยเวลาเดินก็จะรู้สึกเดินด้วยความสบายใจมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็จะมีตัวราวกันตกที่ก็จะเน้นเป็นแบบเหล็กเส้นๆถี่ๆนะครับก็ค่อยๆร้อยวนขึ้นไปถึงด้านบนเลยทีนี้มาถึงมุมนี้บ้างครับมัดอันนี้ก็จะเป็นพวกหนังสือแล้วก็ของสะสมต่างๆเนอะใช่ค่ะเพราะว่ามัดจริงๆชอบอ่านหนังสือตั้งแต่เด็กค่ะแล้วก็มันก็เลยเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เหมือนตอนเราคิดแพคเกจจิ้งของช็อกโกแลตอะค่ะเราทำให้มันหน้าตามันเหมือนหนังสือเราก็ได้เหมือนอินสปิเรชันมาจากหนังสือที่เราอ่านตอนเด็กครับอันนี้ก็จะเป็นมุมทำงานเหมือนแบบว่าอาจจะหยิบหนังสืออะไรอย่างนี้แล้วก็ไปออกแบบแพคเกจจิ้งตรงนี้เองเลยซึ่งมัดเป็นคนดีไซน์แพคเกจจิ้งเองด้วยเลยใช่ไหมครับใช่ค่ะครับแล้วก็มุมนี้ก็จะยังคงเห็นการจอดช่องแสงรวมถึงการหยอดพื้นที่สีเขียวมาไว้นะจริงๆในแต่ละส่วนทั้งด้านล่างที่เป็นร้านอาหารแล้วก็ด้านบนที่เป็นออฟฟิศจะเห็นว่าสามนี้เขาก็ตั้งใจหยอดไว้ให้หลายๆมุมมากๆเลยเนาะจริงๆมีประโยชน์หลายอย่างค่ะมันอย่างแรกมันทำให้เหมือนเวลาเรารีแลกซ์เวลาจ้องคอมนานๆหันมามองมันก็เหมือนช่วยได้แล้วบางทีเราทำงานข้างบนจะลงไปข้างล่างแล้วก็เด็ดนู่นเด็ดนี่ที่เอาไปแต่งจานได้จากตรงนี้ค่ะเอาลงไปมีทั้งโรสแมรี่มีทั้งแบบผีเสื้อแสนสวยอย่างเงี้ยค่ะซึ่งเอาไปแต่งจานขนมได้ครับ
แล้วก็ยังคงเป็นแนวคิดเดิมที่ว่าจะมีการสร้าง privacy ให้กับคนที่อยู่ด้านในด้วยกันเนี่ยทำเป็นเหมือนแนวผนังมาเนอะมันก็จะช่วยให้มุมมองคนภายนอกที่มองเข้ามาเนี่ยเห็นได้น้อยลงหลังจากที่ได้ดูร้านช็อกโกแลตแล้วก็ออฟฟิศของมาเรียบร้อยแล้วตอนนี้เราก็มาคุยกันที่บริเวณโถงบันไดนะครับส่วนตัวแล้วพี่ชอบในเรื่องของเส้นสายโค้งที่เราเห็นในแต่ละมุมเองเนี่ยมันก็จะให้ความรู้สึกที่แตกต่างกันไปนะครับแล้วก็เวลาเรายืนมองจากหลายๆจุดจะเห็นเลยว่ามันไม่เหมือนกันมันทำให้แต่ละที่มันดูมีเสน่ห์ของมันนะอยากถามมัดนิดนึงครับว่าพอร้านนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วมัดมีความรู้สึกยังไงบ้างมันเป็นอย่างที่แบบเราวาดภาพไว้เลยนะก็อย่างที่แชร์ให้พี่แกฟังว่าเนื่องจากระยะเวลาในการสร้างค่ะมันประมาณ2 ปีครึ่งมันทำให้เหมือนบางทีมัดรู้สึกว่าเหมือนมันเริ่มไม่ว้าวอีกแล้วด้วยความที่เราอยู่กับดีไซน์เราเห็นมันมา2 ปีครึ่งเกือบ3 ปีแล้วตอนที่เขากำลังก่อสร้างมันก็เริ่มเกิดแบบความสงสัยว่าคาเฟ่เรามันสวยพอไหมมันสู้ที่อื่นได้ไหมเพราะว่าระหว่างนั้นเราก็เห็นที่อื่นเขาแบบโอ้ทำกันแบบสวยอลังการอย่างเงี้ยค่ะแต่พอเมื่อเราเริ่มเปิดคาเฟ่ไปได้สักพักเราเห็นรีแอคชั่นของลูกค้าที่เข้ามาแล้วแบบเขาว้าวไปกับคาเฟ่ของเราเขาแบบเอนจอยกับการถ่ายรูปทุกมุมในคาเฟ่อย่างเงี้ยค่ะเราก็รู้สึกว่าจริงๆเรามันแบบแฮปปี้มันเป็นแบบสิ่งที่เราแบบคาดหวังเหมือนเราเริ่มรู้สึกว่าจริงๆดีไซน์ของเราอ่ะมันสื่อไปได้นะมันทำให้ลูกค้าว้าวได้คอมเมนต์ที่ได้บ่อยๆคือแบบเหมือนหลุดมาอยู่อีกโลกนึงอย่างเงี้ยค่ะเวลาได้ยินอย่างนั้นก็รู้สึกดีใจครับคือต้องบอกว่าเวลาเราดีไซน์คาเฟ่อะมันเป็นอะไรที่แบบเหมือนพี่ว่ามันค่อนข้างจะไปไวมากเนาะเดี๋ยวก็มีแบบที่ใหม่ขึ้นมาแล้วแต่ละที่ก็ต้องพยายามหาจุดขายหาดีไซน์ที่แบบคนมาถึงก็อยากถ่ายรูปอยากเข้ามาแบบ experience มันตลอดเวลาดังนั้นนึกภาพออกเลยว่าเวลาแบบยิ่งก่อสร้างนานๆจะรู้สึกว่ามันเริ่มตกเทรนด์ไปแล้วหรือเปล่านี่ใช่ไหมมันต้องพิเศษขึ้นอีกหรือเปล่าอะไรแบบนี้แต่สำหรับมัดก็รู้สึกว่าที่มัดแฮปปี้หลักๆอะค่ะคือมันเป็นแบรนด์ของเราจริงๆด้วยคาเฟ่มันแมทช์กับแบรนด์ของเราอย่างที่มัดเคยแบบบอกน้องๆว่าเราไม่ได้ขายแค่ช็อกโกแลตเราขายเหมือนความรักที่เรามีต่อช็อกโกแลตเราขายเรื่องราวที่มันกว่าจะมาเป็น1 แท่งมันก็เลยเหมือนกับเราอยู่ในโลกของนิทานแล้วที่มัดชอบก็คือเหมือนสถาปัตยกรรมทุกอย่างเนี่ยมันเกื้อหนุนมันช่วยให้เราเหมือนบรรลุไปในสิ่งที่เราต้องการจะสื่อให้ลูกค้าเข้าใจนะคะ